เสียงอ่านธรรมเพื่อการบำบัดจิตใจพระธรรมบทเรื่องนางอุตรา อุบาสิกาผู้ไม่โกรธนางอุตราได้เกิดเป็นลูกสาวของนายปุณณะซึ่งเป็นคนรับใช้อยู่ในเรือนของสุมาณเศรษฐีณเมืองราชคฤห์นายปุณณะเป็นคนขยันในการทำงานแม้ในวันหยุดเทศกาลงานนักขัตฤกษ์พวกทาสและกรรมกรอื่นๆพากันหยุดงานเพื่อไปฉลองนักขัตฤกษ์กันแต่นายปุณณะก็ยังคงไปทำงานไปไถนาตามหน้าที่ของตนตามปกติขณะที่เขากำลังไถนาอยู่นั้นพระสารีบุตรเถระเมื่อท่านได้ออกจากนิโรธสมาบัติแล้วได้ถือบาตรเที่ยวเดินภิกขาจารผ่านมายังทุ่งนาที่นายปุณณะกำลังไถนาอยู่นั้นเองพอนายปุณณะเห็นพระเถระก็หยุดไถนาแล้วเข้าไปก้มกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วถวายน้ำบ้วนปากและไม้สีฟันแด่พระเถระพระเถระจึงทำกิจสีฟันและบ้วนปากแล้วทรงเดินภิกขาจารต่อไปนายปุณณะเกิดความปิติจึงได้คิดว่าเหตุที่พระเถระเดินมาทางนี้ในวันนี้ก็คงจะมาสงเคราะห์เราเป็นแน่ถ้าภรรยาของเราได้พบพระเถระแล้วขอให้นางได้นำอาหารที่จะมาให้เราใส่ลงไปในบาตรเพื่อถวายพระเถระด้วยเถิดส่วนภรรยาของเขาเมื่อนำอาหารไปส่งให้สามีที่นาในระหว่างทางนั้นเองได้พบพระเถระนางจึงคิดว่าวันอื่นๆเราพบแต่พระเถระแต่ไทยธรรมของเราไม่มีส่วนในวันที่มีไทยธรรมก็ไม่ได้พบพระเถระเลยแต่วันนี้ทั้งสองอย่างของเรามีพร้อมแล้วเราควรถวายอาหารที่เตรียมไปให้สามีแก่พระเถระก่อนแล้วจึงค่อยกลับไปทำให้สามีใหม่เมื่อนางคิดได้ดังนั้นก็ใส่อาหารลงไปในบาตรของพระเถระแล้วจึงได้กล่าวอธิษฐานว่าด้วยอานิสงส์แห่งทานนี้ขอให้ชีวิตของดิฉันพ้นจากความยากจนด้วยเถิดบัดนั้นพระเถระได้กล่าวอนุโมทนาให้ความปรารถนาของนางสำเร็จตามที่ต้องการแล้วก็กลับไปสู่วิหารเมื่อนางได้ถวายอาหารแก่พระเถระเสร็จแล้วนางก็รีบกลับบ้านไปเพื่อจัดหาอาหารมาให้สามีของตนส่วนนายปุณณะก็ไถนาเรื่อยไปจนเวลาสายภรรยาก็ยังไม่ได้นำอาหารมาส่งเช็คเช่นทุกวันเขารู้สึกหิวมากจึงหยุดไถนาแล้วได้นอนพักอยู่ที่ใต้ร่มไม้นั้นเมื่อภรรยามาถึงนาก็เกรงว่าสามีจะโกรธที่มาช้านางจึงรีบพูดกับสามีขึ้นมาก่อนว่าขอท่านอย่าเพิ่งได้โกรธขอให้ได้ฟังดิฉันก่อนแล้วนางก็เล่าเหตุที่มาช้าให้สามีฟังโดยตลอดนายปุณณะจึงได้กล่าวกับนางว่าเธอทำดีแล้วแม้ฉันเองก็ได้ถวายน้ำบ้วนปากและไม้สีฟันแก่พระเถระเหมือนกันวันนี้นับว่าเป็นบุญของเรามากเหลือเกินทั้งสองสามีภรรยานั้นต่างก็ปิติอิ่มเอิบใจในการกระทำของตนเมื่อนายปุณณะกินอาหารเสร็จแล้วก็ได้นอนหนุนตักภรรยาแล้วก็หลับไปครู่หนึ่งพอเขาตื่นขึ้นมาได้มองไปที่ทุ่งนาได้เห็นก้อนดินที่ตนไถมีสีเหมือนทองคำเต็มไปทั่วท้องนาจึงได้บอกภรรยาให้ดูแต่เมื่อภรรยามองดูก็เห็นมีแต่ก้อนดินจึงบอกสามีว่าท่านคงจะเหน็ดเหนื่อยและหิวจนตาลายแต่เมื่อเขาลุกไปหยิบมาให้ภรรยาดูต่างก็เห็นเป็นทองเหมือนกันสองสามีภรรยาเก็บทองใส่ถาดจนเต็ม
แล้วนำไปถวายพระราชาพร้อมทั้งกราบทูลให้ส่งคนไปขนทองคำที่ทุ่งนาของตนนั้นมาเก็บไว้ในท้องพระคลังพระราชาจึงส่งราชบุรุษพร้อมเกวียนไปบรรทุกทองคำตามที่นายปุณณะไปกราบทูลราชบุรุษทั้งหลายกำลังขนทองคำใส่เกวียนอยู่นั้นก็ได้พากันพูดว่าบุญของพระราชาทันใดนั้นเองทองคำนั้นก็ได้กลับกลายเป็นขี้ดินไถเหมือนเดิมพวกราชบุรุษตกใจจึงกลับไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบพระราชาจึงทรงมีรับสั่งใหม่ว่าพวกเจ้าจงไปขนมาใหม่พร้อมกับพูดว่าบุญของนายปุณณะพวกราชบุรุษก็ทำตามรับสั่งคราวนี้ปรากฏว่าได้ทองคำมาหลายเล่มเกวียนเมื่อนำทองคำมากองที่หน้าพระลานหลวงพระราชารับสั่งถามว่าในนครแห่งนี้มีใครมีทรัพย์มากเพียงเท่านี้บ้างเมื่อได้สดับว่าไม่มีพระราชาจึงพระราชทานตำแหน่งเศรษฐีแก่นายปุณณะและได้นามใหม่ว่าธนเศรษฐีพร้อมทั้งมอบทองคำทั้งหมดให้แก่นายปุณณะด้วยนายปุณณะเศรษฐีได้ทำการมงคลฉลองตำแหน่งเศรษฐีจึงได้กราบอาราธนาพระบรมศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มาเสวยและฉันภัตตาหารที่บ้านของตนเป็นเวลา7 วันพระศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาอนุโมทนาทานนายปุณณเศรษฐีพร้อมด้วยภรรยาและบุตรธิดาได้บรรลุโสดาปัตติผลในวันนั้นเองในการต่อมาราชคหเศรษฐีได้ส่งคนไปสู่ขอนางอุตราบุตรสาวของนายปุณณะเพื่อทำอวหมงคลกับบุตรชายของตนเมื่อนายปุณณะไม่ขัดข้องจึงได้จัดพิธีอวหมงคลเป็นที่เรียบร้อยเมื่อนางอุตราได้มาอยู่ในบ้านตระกูลของสามีถึงฤดูการเข้าพรรษานางจึงได้กล่าวกับสามีว่าปกติดิฉันจะอธิษฐานองค์อุโบสถเดือนละ8 วันเจ้าค่ะขอให้สามีอนุญาตด้วยเถิดแต่สามีของนางไม่อนุญาตนางจึงได้ส่งข่าวไปถึงบิดามารดาว่านางถูกส่งตัวให้ไปอยู่ในที่กุมขังมิสามารถจะอธิษฐานองค์อุโบสถได้แม้สักวันเดียวจึงขอให้บิดามารดาช่วยส่งทรัพย์ไปให้นางจำนวน 15,000 กหาปณะด้วยเถิดเมื่อนางได้ทรัพย์ตามจำนวนที่ต้องการนั้นแล้วก็ได้ไปหานางสิริมาซึ่งเป็นหญิงแห่งนครโสเพณีนั้นนางอุตราได้ติดต่อเจรจาขอให้ช่วยเป็นตัวแทนในการบำรุงบำเรอสามีของนางเป็นเวลา15 วันแล้วมอบทรัพย์ให้แก่นางสิริมา 15,000 กหาปณะนางสิริมาก็ยอมตกลงรับสามีของนางก็พึงพอใจอนุญาตให้นางอธิษฐานองค์อุโบสถได้ตามความปรารถนาเมื่อสามีอนุญาตแล้วนางอุตราจึงได้กราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดาและภิกษุเพื่อเสวยและฉันภัตตาหารที่บ้านของตนเป็นเวลา15 วันนางพร้อมด้วยทาสีผู้เป็นบริวารได้ช่วยกันจัดของขบเคี้ยวของฉันอันสมควรแก่สมณะบริโภคน้อมนำไปถวายพระบรมศาสดาด้วยภิกษุสงฆ์อธิษฐานองค์อุโบสถครบกำหนดกึ่งเดือนโดยทำนองนี้เองในวันสุดท้ายของการรักษาอุโบสถขณะที่นางอุตรากำลังขวนขวายจัดแจงภัตตาหารอยู่นั้นสามีของนางและนางสิริมาได้ยืนดูอยู่ที่หน้าต่างบนปราสาทสามีของนางคิดว่านางอุตราหญิงโง่คนนี้คงจะเกิดมาจากสัตว์นรกถึงชอบทำการงานสกปรกเหมือนทาสี
ทรัพย์สมบัติมีอยู่มากมายแต่กลับไม่ยินดี นางทำเยี่ยงนี้ไม่สมควรเลย เมื่อสามีของนางคิดดังนั้นแล้วก็แสดงอาการยิ้มเยาะเย้ยออกมา ส่วนนางอุตราผู้เป็นภรรยาจึงได้คิดว่า บุตรเศรษฐีผู้เป็นสามีของเรานี้มีความประมาทโง่เขลาสำคัญว่าทรัพย์สมบัติของตนเหล่านั้นเป็นของยั่งยืนถาวรตลอดไป แล้วนางก็แสดงอาการยิ้มบ้าง เมื่อนางสิริมาซึ่งยืนอยู่กับบุตรเศรษฐีเห็นทั้งสองสามีภรรยายิ้มแย้มกัน ดังนั้นจึงเกิดอาการบันดาลโทสะรีบลงมาจากปราสาทเพื่อจะทำร้ายนางอุตรา แม้นางอุตราเห็นกิริยาของนางสิริมานั้นแล้วก็ทราบดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น นางจึงได้เข้าฌานทั้งที่กำลังยืนอยู่ นางอุตราได้เจริญเมตตาจิตเป็นอารมณ์แล้วแผ่เมตตาไปยังนางสิริมานั้น เมื่อนางสิริมาได้จับกระบวยตักน้ำมันที่กำลังเดือดอยู่ในกระทะแล้วเทราดลงบนศีรษะของนางอุตราที่กำลังเข้าฌานและแผ่เมตตาจิตอยู่ ด้วยอำนาจแห่งเมตตาและกำลังของฌานช่วยบันดาลให้น้ำมันที่กำลังร้อนจัดนั้นได้ปราศจากความร้อนและไหลตกไปประหนึ่งน้ำตกจากใบบัว เมื่อนางสิริมาเห็นเช่นนั้นจึงตกใจกลับได้สติสำนึกตัวว่าเป็นเพียงผู้มาอยู่เพียงชั่วคราวจึงก้มลงกราบแทบเท้านางอุตราวิงวอนขอให้นางยกโทษให้แต่นางอุตราได้กล่าวว่าฉันจะยกโทษให้ก็ต่อเมื่อบิดาของฉันคือพระบรมศาสดายกโทษให้เธอก่อนเท่านั้นเมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาพร้อมพระภิกษุสงฆ์ประทับบนพุทธาฏเพื่อเสวยภัตตาหารที่บ้านของนางอุตราในเช้าวันนั้นนางสิริมาได้กราบทูลกิริยาที่ตนได้ทำต่อนางอุตราให้พระศาสดาทรงทราบโดยตลอดแล้วกราบทูลขอให้ทรงยกโทษให้เมื่อพระบรมศาสดาทรงยกโทษให้แล้วนางก็ได้เข้าไปหานางอุตราเพื่อให้ยกโทษให้นางอีกครั้งหนึ่งเมื่อพระบรมศาสดาเสร็จภัตกิจแล้วทรงแสดงพระธรรมเทศนาอนุโมทนาตรัสพุทธภาษิตว่าดูก่อนอุบาสิกาพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธพึงชนะคนไม่ดีด้วยความดีพึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้พึงชนะคนพูดเหลวไหลด้วยคำจริงเมื่อจบพระธรรมเทศนานางสิริมาได้ดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผลแสดงตนเป็นอุบาสิกาให้ทานรักษาศีลและฟังธรรมตามกาลพระบรมศาสดาอาศัยเหตุที่นางอุตราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเข้าฌานจึงประกาศยกย่องให้นางอุตราเป็นเอตทัคคะเป็นผู้เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้เพ่งฌานหรือผู้เข้าฌานมีนัยยะดังได้พรรณนามาแล้วแต่ต้นดังนี้แล